วันนี้ครูมี3วิธีฝึกจิตให้ดึงดูดเงินหลายท่านนะคะอยากจะมีเงินมากมายอยากจะมีเงินเยอะๆจึงพยายามทำงานหนักมองหาช่องทางใหม่และพยายามสร้างรายได้ให้มากกว่าเดิมการลงมือทำเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการลงมือทำทั้งหมดคือสภาวะจิตของเราเมื่อจิตของเราเต็มไปด้วยความกลัวเรามักจะเห็นแต่ปัญหาความท้าทายเมื่อจิตของเราเต็มไปด้วยความขาดแคลนเรามักจะตัดสินด้วยความกังวลแต่เมื่อจิตของเรารู้สึกปลอดภัยเชื่อมั่นและเปิดรับเราจะมองเห็นความคิดใหม่โอกาสใหม่ผู้คนใหม่ๆรวมถึงช่องทางในการสร้างรายได้ที่เคยมองข้ามมาก่อนการลงมือทำการมองหาช่องทางใหม่ในการสร้างรายได้เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายท่านพลาดไปนั่นก็คือลืมที่จะรักษาสภาวะจิตของตัวเองให้อยู่ในสภาวะเปิดรับเผลอที่จะลงมือทำการงานนั้นๆด้วยความรู้สึกตึงด้วยสภาวะนี้ไม่ได้ทำให้เงินพุ่งตัวเข้ามาหาเรานะคะเงินเป็นพลังงานที่ล่องลอยอยู่เบื้องบนการที่เราจะลงมือทำนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีสภาวะจิตที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเงินสำหรับการฝึกจิตดึงดูดเงินจึงไม่ใช่การนั่งรอให้เงินปรากฏขึ้นมาเองนะคะแต่คือการฝึกตัวเราเองให้มีความคิดความรู้สึกคำพูดและการลงมือทำที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งสอดคล้องกับพลังงานของเงินวันนี้เรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะเป็นวิธีการง่ายๆครูคิดว่าพวกเราทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะวิธีที่1ฝึกพูดภาษาของคนที่เปิดรับเงินสิ่งที่เราพูดอยู่ซ้ำๆบ่อยๆเปรียบเสมือนคำสั่งที่เราส่งไปยังจิตใต้สำนึกของเราลองสังเกตคำพูดเกี่ยวกับเงินของตัวเองในแต่ละวันนะคะเมื่อเราพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆสมองจะเริ่มจดจำว่านั่นคือความจริงจากนั้นสมองจะเริ่มมองหาหลักฐานเพื่อมายืนยันความเชื่อนั้นถ้าเราเชื่อว่าเงินหายากเรามักจะมองเห็นความยากในการหาเงินแต่เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนภาษาสมองก็เริ่มเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆการพูดภาษาของความมั่งคั่งไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะแต่คือการเลือกใช้คำพูดที่พาจิตใจของเราไปสู่สภาวะที่มีพลังงานที่สูงกว่านำจิตใจของเราไปสู่สภาวะที่สร้างพลังงานที่แข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้นแทนที่จะพูดว่าเงินของฉันหมดอีกแล้วลองเปลี่ยนเป็นพูดว่าฉันบริหารเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยสติและความชาญฉลาดหรือถ้าตอนนี้คุณมีความคิดว่าเงินหายากมากๆให้ลองเปลี่ยนเป็นพูดกับตัวเองว่าฉันเปิดรับช่องทางรายได้ใหม่ๆที่เหมาะสมกับฉันเป็นต้นค่ะสำหรับข้อที่1นี้นะคะครูมีเวิร์กช็อปสั้นๆง่ายๆมาให้พวกเราได้ฝึกด้วยค่ะเริ่มฝึกตอนนี้ได้เลยนะคะเริ่มจากการเคลียร์ลมหายใจหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆ1 ครั้งนะคะจากนั้นให้พูดกับตัวเองช้าๆว่าฉันเปิดใจต้อนรับเงินด้วยความเบิกบานฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เงินเดินทางเข้ามาในชีวิตของฉันจากหลากหลายช่องทางฉันมองเห็นโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้ความสามารถของฉันสร้างคุณค่าและสร้างเงินให้กับฉันฉันดูแลเงินด้วยความรักความเคารพและความรู้สึกดีเงินในบัญชีธนาคารของฉันเติบโตอย่างต่อเนื่องฉันมีเงินมากมายเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้
ประโยคทั้งหมดที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพวกเราสามารถที่จะเลือกประโยคใดประโยคหนึ่งที่พูดแล้วทำให้หัวใจรู้สึกดีเป็นที่สุดพูดแล้วรู้สึกสั่นสะเทือนเป็นที่สุดสามารถเลือกมาพูดซ้ำๆในตอนเช้าหรือก่อนนอนได้นะคะในบางท่านที่รู้สึกว่ามีความคิดลบทางด้านการเงินเกิดขึ้นในระหว่างวันก็สามารถนำประโยคเหล่านี้ไปพูดกับตัวเองได้เช่นกันค่ะหัวใจสำคัญก็คือพูดด้วยความรู้สึกสงบและเชื่อมโยงกับความหมายของถ้อยคำที่กำลังพูดอยู่เพราะจิตใต้สำนึกตอบสนองต่อคำพูดภาพในใจและความรู้สึกค่ะวิธีที่ 2 ฝึกสร้างภาพและความรู้สึกว่าได้รับแล้วจิตใต้สำนึกเรียนรู้ผ่านภาพและความรู้สึกได้อย่างทรงพลังเป็นที่สุดค่ะทุกคนเมื่อเราจินตนาการถึงสิ่งใดอย่างชัดเจนสมองเริ่มให้ความสนใจกับข้อมูลและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นมากขึ้นก่อนฝึกนะคะให้ทุกท่านเลือกเป้าหมายทางด้านการเงินที่ชัดเจน1เรื่องอาจจะเป็นรายได้ต่อเดือนที่เพิ่มขึ้นเงินสำหรับดูแลครอบครัวหรือเงินสำหรับสร้างชีวิตในแบบที่เราปรารถนาหลังจากนั้นนะคะให้หลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆและผ่อนลมหายใจออกยาวๆ1ครั้งจากนั้นลองเห็นภาพตัวเองในวันที่ได้รับเงินจำนวนนั้นแล้วเห็นข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าเห็นตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เพิ่มขึ้นเห็นตัวเองจัดสรรเงินได้อย่างลงตัวและมีสติเห็นเงินก้อนนั้นสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเราเองเห็นตัวเองยิ้มด้วยหัวใจที่สงบและเบิกบานหลังจากนั้นก็ให้อนุญาตให้ตัวเราได้แสดงความรู้สึกเหล่านั้นออกมาการฝึกนี้เป็นการฝึกเพื่อให้ร่างกายจดจำสภาวะของการได้รับเงินได้แม้ว่าเงินนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นจริงแต่เมื่อร่างกายจดจำได้สภาวะจิตภายในคิดว่าจริงสมองคิดว่าจริงสิ่งนี้ล่ะค่ะจะเกิดขึ้นกับตัวเราในอนาคตวิธีที่ 3 ฝึกขอบคุณเงินและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินหลายท่านนะคะฝึกกดแรงดึงดูดมาก็แน่นอนค่ะอยากจะให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเยอะๆแต่ทุกครั้งที่ใช้จ่ายออกไปกลับรู้สึกเสียดายรู้สึกกลัวในบางท่านก็รู้สึกโกรธเมื่อเรามองเงินด้วยความรู้สึกตึงอยู่ตลอดเวลาร่างกายจะเชื่อมโยงเรื่องการเงินเข้ากับความรู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยจิตใจจึงปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการมองเห็นโอกาสการขอบคุณเงินคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับเงินเมื่อได้รับเงินไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะให้หยุดรับรู้สักครู่แล้วพูดว่าขอบคุณเงินที่เดินทางเข้ามาในชีวิตของฉันยินดีต้อนรับและดูแลเงินก้อนนี้จำนวนนี้อย่างดีที่สุดเมื่อใช้เงินจ่ายค่าอาหารให้รู้สึกขอบคุณที่เงินจำนวนนี้หล่อเลี้ยงร่างกายของเราเมื่อจ่ายค่าไฟให้ขอบคุณที่เงินมอบแสงสว่างและความสะดวกสบายให้กับตัวเราเมื่อซื้อสิ่งของให้ขอบคุณที่เงินแปรรูปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเราเองหลายท่านมีความเข้าใจผิดพลาดไปคิดว่าการใช้จ่ายทำให้เงินหายไปจากตัวเราเรื่องจริงก็คือเงินไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคนเงินแค่แปรเปลี่ยนเป็นอาหารเป็นบ้านเป็นการเดินทางเป็นความรู้เป็นสุขภาพเป็นประสบการณ์และเป็นความสะดวกสบายให้กับตัวเราก็เท่านั้นเองสรุปง่ายๆก็คือเงินสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเราในท่านที่มีความกังวลนะคะในทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายออกไปลองฝึกวิธีการนี้นะคะนั่นก็คือทุกครั้งที่ใช้จ่ายเงินออกไปให้พูดกับตัวเองว่าฉันขอบคุณเงินที่ดูแลชีวิตของฉันใช้เงินด้วยความสุขและความรู้สึกดีเงินที่ฉันส่งออกไปสร้างคุณค่าให้แก่ผู้คนฉันเปิดรับเงินที่เดินทางกลับมาในรูปแบบใหม่จากนั้นให้ฝึกดูแลเงินจำนวนที่มีอยู่จริงในชีวิตของเราดูแลด้วยความรักดูแลด้วยความรู้สึกดีไม่วางแบบทิ้งๆคว้างๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ใจเงินที่มีอยู่เท่ากับว่าเรากำลังส่งข้อความถึงตัวเราเองในอนาคตว่าฉันพร้อมดูแลเงินจำนวนที่มากขึ้นแล้วในตอนนี้
ก่อนจบคลิปวันนี้นะคะครูอยากจะให้ทุกท่านจดจำหัวใจสำคัญของทั้ง3วิธีนี้เอาไว้นะคะวิธีแรกเปลี่ยนคำพูดเพื่อเปลี่ยนคำสั่งที่ส่งเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของเราวิธีที่2สร้างภาพและความรู้สึกเพื่อให้สมองมองเห็นทิศทางและโอกาสวิธีที่3ขอบคุณและดูแลเงินเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินเมื่อสิ่งที่คิดสิ่งที่พูดสิ่งที่รู้สึกและสิ่งที่ลงมือทำเริ่มเดินทางไปในทิศทางเดียวกันเรากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าความสอดคล้องในสภาวะนี้แหละค่ะเราจะมองเห็นโอกาสที่ชัดขึ้นตัดสินใจได้ดีขึ้นกล้าสร้างคุณค่ามากขึ้นพร้อมเปิดรับรายได้และความมั่งคั่งมากขึ้นสำหรับวิธีการฝึกในพอดแคสต์ชุดนี้นะคะขอให้ทุกท่านเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะแต่ฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะทุกครั้งที่เราเลือกความคิดใหม่เลือกคำพูดใหม่เลือกความรู้สึกใหม่และเลือกการลงมือทำในทิศทางใหม่เรากำลังสร้างเส้นทางการเงินบทใหม่ให้กับชีวิตของเราเองขอบคุณที่มาฝึกจิตและเติบโตไปด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแสงแห่งปัญญาปลุกหัวใจตื่นรับวันใหม่พิมพ์เขียวชีวิตเปิดทางสู่ความมั่งคั่ง